เคยเห็นหน้าหรือยังเพลงดังที่คุณชอบคนคนนี้อยู่เบื้องหลังสวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ฟังในชีวิตท่านเคยรู้จักเคยได้ฟังเพลงเหล่านี้บ้างไหมครับสัญญาเมื่อสายันสาวครวญจากสวนแตงและลารักจากสวนแตงทหารบกพ่ายรักเผลอใจรักกลิ่นฟางนางลืมไร่อ้อยคอยรักคาดว่าหลายๆคนที่ชอบฟังเพลงต้องคุ้นๆหรือชื่นชอบเพลงใดเพลงหนึ่งที่ยกมาบ้างอย่างแน่นอนแต่ทราบไหมครับว่าเพลงทั้งหมดที่ยกมานี้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ที่สรรสร้างเพลงเหล่านี้ขึ้นมาก็คือคนคนเดียวกันนั่นคือครูธงชัยเล็กกำพลบางท่านอาจเคยเห็นหน้าเห็นรูปหรือรู้จักท่านอยู่แล้วแต่เชื่อว่ายังมีไม่น้อยที่ได้ยินแต่ชื่อหรือรู้จักแต่เพลงวันนี้เราจึงขอนำเสนอประวัติย่อๆของครูเพลงท่านนี้ให้ทราบไปพร้อมๆกันนะครับอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เขียนเล่าประวัติครูธงชัยเล็กกำพลไว้ดังนี้ธงชัยเล็กกำพลมีชื่อจริงว่าธงชัยเล็กกำพลเกิดเมื่อวันที่2มกราคมปี2490ที่บ้านเลขที่219หมู่4ตำบลสวนแตงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นบุตรของนายสุนเกียร์และนางสังเวียนเล็กกำพลมีพี่น้อง5คนเป็นคนที่2พ่อแม่มีอาชีพค้าขายจบการศึกษาชั้นม.8ที่โรงเรียนกันสูตรศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีหลังจากนั้นก็เดินทางเข้ากรุงเทพศึกษาต่อจนจบปริญญาตรีวิสัญญีวิทยาจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเมื่อปี2513แล้วเข้ารับราชการที่โรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่ปีนั้นต่อมาท่านได้เข้ารับการศึกษาต่อจนจบปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลสำหรับเส้นทางการเป็นนักแต่งเพลงในช่วงที่กำลังเรียนชั้นม.7ถึงม.8อยู่นั้นหนุ่มธงชัยได้ฝึกแต่งเพลงไว้หลายเพลงพอเรียนจบระดับปริญญาตรีและรับราชการอยู่โรงพยาบาลศิริราชก็นำเพลงที่แต่งไว้ไปเสนอกับพรนารายณ์หัวหน้าวงดนตรีพรนารายณ์ที่กำลังโด่งดังในยุคนั้นจนได้เป็นนักแต่งเพลงประจำวงเพลงแรกที่ได้รับการบันทึกเสียงคือสาวครวญจากสวนแตงขับร้องโดยน้ำอ้อยพรวิเชียรเพลงที่2คือเพลง5ปีที่เธอลืมขับร้องโดยน้ำอ้อยพรวิเชียรปรากฏว่าทั้ง2เพลงโด่งดังประสบความสำเร็จอย่างยิ่งส่งให้ชื่อน้ำอ้อยพรวิเชียรกลายเป็นดาวประดับวงการลูกทุ่งและทำให้คนรู้จักชื่อธงชัยเล็กกำพลซึ่งเรียกเพี้ยนมาจากธงชัยเล็กกำพลกลายเป็นนักแต่งเพลงดาวรุ่งขึ้นมาทันทีในช่วงที่ทั้ง2เพลงนี้กำลังดังในปี2516ตอนนั้นสายันสัญญาเพิ่งจะบันทึกเสียงเพลงลูกสาวผู้การและแหม่มปลาร้าเสร็จใหม่ๆและอยู่ในช่วงกำลังโปรโมทโดยทีมงาน3โฆษกครูราเชนเรืองเนตรเห็นว่าสายันน่าจะสังกัดวงดนตรีจึงพาไปหาพรนารายณ์เพื่อขอสังกัดวงพรนารายณ์ซึ่งพรนารายณ์ก็ไม่ขัดข้องจึงตอบตกลงและมอบหมายให้ครูธงชัยเล็กกำพลแต่งเพลงให้สายันร้องครูธงชัยจึงแต่งเพลงให้ร้องแก้กับน้ำอ้อยพรวิเชียร2เพลงคือลารักจากสวนแตงแก้กับเพลงสาวครวญจากสวนแตงและอีกเพลงคือสัญญา5ปีแก้กับเพลง5ปีที่เธอลืมปรากฏว่าทั้ง2เพลงนี้โด่งดังก้องฟ้าเมืองไทยอีกเช่นกันสร้างตำนานนักร้องคู่ขวัญคู่แรกของวงดนตรีพรนารายณ์ให้โด่งดังไปทั่วเมืองไทยนับเป็น4เพลงแรกที่สร้างชื่อให้กับครูธงชัยเล็กกำพลผู้แต่ง
และสายันสัญญาน้ำอ้อยพรวิเชียรผู้ร้องเป็นอย่างมากต่อมาในปี2517สายันสัญญาแยกไปตั้งวงเป็นของตัวเองโดยป๋าเล็กและซอน้อยอิงคนันเป็นผู้ออกทุนให้พรนารายจึงเรียกศิษย์รักคนหนึ่งที่เคยอยู่กับวงแล้วไปเป็นนักร้องอยู่กับวงดนตรีทูลทองใจกลับมาเพื่อสร้างแทนสายันเขาก็คือเก่งสัญญาพรนารายในเวลาต่อมานั่นเองครูธงชัยเล็กกำพลจึงประเดิมแต่งเพลงป้อนให้สัญญาพรนารายมากมายหลายเพลงจนมีชื่อเสียงโด่งดังส่วนมากจะได้ร้องแก้กับน้ำอ้อยพรวิเชียรเริ่มจากเพลงสัญญาเมื่อสายันเพลงแก้คือสัญญารักจากปากช่องทหารบกไพ่รักเพลงแก้คือทหารบกที่รักสัญญารักน้ำอ้อยรักแรกพบรักคนที่เขารักเราดีกว่านาคอนาถาเป็นต้นนอกจากนั้นธงชัยเล็กกำพลยังแต่งเพลงให้นักร้องในวงคนอื่นร้องจนมีชื่อเสียงหลายคนเช่นแววอภัสราในเพลงแม่ค้าแผงลอยแหวนเพชรวงทองเพลงไร่อ้อยคอยรักรักข้ามโขงแอบรักคนสวยโรดเมืองลบแต่งเพลงลองมารักคนชั่วศักดิ์ศรีสีเมืองลบหรือชูศรีเชิญยิ้มในเวลาต่อมาแต่งเพลงฝนพรำช้ำรักศักดาฟ้าอุทัยแต่งเพลงเด็กขายพวงมาลัยให้ร้องนักร้องนอกวงก็เช่นยอดรักสลักใจในเพลงเผลอใจรักหนุ่มนาหน้าซื่อเสกศักดิ์ผู้กันทองเพลงกลิ่นฟางนางลืมสดใสรุ่งโพทองเพลงกระดี่ได้น้ำเอกชัยศรีวิชัยในเพลงพบรักวันเทโวรอยรักรอยร้าวและนักร้องอื่นๆอีกมากมายในปี2540ครูธงชัยเล็กกำพลได้เปิดโรงเรียนสอนการแต่งเพลงขึ้นซึ่งมีสำนักงานอยู่ที่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเปิดสอนอยู่ถึง10ปีสร้างลูกศิษย์ไว้มากมายส่วนผลงานด้านแต่งเพลงตั้งแต่ปี2516ถึงปัจจุบันท่านแต่งเพลงไว้พันกว่าเพลงรางวัลเกียรติยศที่เคยได้รับปี2519เพลงลูกทุ่งยอดนิยมจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จากเพลงรารักจากสวนแตงปี2540รางวัลประพันธ์เพลงยอดเยี่ยมจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จากเพลงสัญญาเมื่อสายันปี2540โล่บุคคลดีเด่นด้านวัฒนธรรมของภาคเหนือตอนล่างสาขาการประพันธ์เพลงไทยปัจจุบันนี้ครูธงชัยเล็กกำพลอยู่ในวัย76ปีขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้เรานำมาเล่าขานสืบต่อตำนานเพลงขอบคุณมากครับI'm not afraid to die.